สวัสดีค่ะครูตันหยงนะคะได้รับหน้าที่สอนอาหารน้องอนุบาลค่ะการเข้าครัวสำหรับเด็กๆนะคะจะทำให้เด็กๆได้จดจ่อมุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำตาและมือจะทำงานประสานกันจนเกิดเป็นสมาธิและได้ฝึกตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะยกตัวอย่างเช่นการชั่งตวงเครื่องปรุงเด็กๆจะระมัดระวังชั่งใจเมื่อต้องใช้เครื่องมือและการใช้เครื่องมือที่อันตรายยกตัวอย่างเช่นมีดด้วยการหั่นเด็กๆก็จะตัดสินใจและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะการทำอาหารที่จะทำให้สำเร็จออกมาได้ด้วยดีทั้งหมดนั้นต้องใช้ความตั้งใจและมีสมาธิขอบคุณค่ะ